เวลาจะ handle กับการสูญเสียที่มันใหญ่กับเรามากๆเนี่ยบางคนมันเสียศูนย์นะพี่บวงใช่ไหมการอืสูญเสียกับคนมสำคัญแม้จะไม่ใช่ใช่คนในครอบครัวเนี่ยแต่ผมก็รู้สึกแย่มากๆในระดับหนึ่งแล้วผมก็รู้สึกว่ามันพอจะแชร์ได้เว้ยกับการ handle การสูญเสียเนี่ยน้องๆหลายๆคนที่มันไม่มีประสบการณ์รับมือกับเรื่องแบบเนี้ยแล้วมันพยายามจะแบบเด็กๆอ่ะ ไปแบบประชดกินเหล้าเมาให้ลืมเธอให้ลืมเรื่องนั้นให้อืแก้ปัญหามเรื่องนี้เอาว่าคนมีอายุแชร์น้องๆนะเอาแบบ real fact เลยนะมันไม่มีการ handle ความเจ็บปวดด้วยการลืมอะมันมีแต่การเผชิญหน้ากับความคิดมึงเท่านั้นแหละมันไม่มีใครที่จะแก้ปัญหาด้วยการลืมได้แล้วผมคิดว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่คนมันพยายามหลีกหนีที่จะแก้ปัญหาในทางนี้คือการเผชิญหน้ากับความทรงจำมึงว่า เขาไม่อยู่แล้ว มึงโอเคไหม มึงยังอยู่ได้ไหม มึงจะอยู่ต่อไปอืยังไง มถ้าเขาสำคัญกับมึงมากขนาดนั้น ถ้าชีวิตมึงเคยพึ่งพากับเขามากขนาดนั้น วิธีการลืมเป็นไปไม่ได้ ได้แค่วิ่งหนีแล้วก็ถ่วงเวลา และสุดท้ายถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องที่มันสำคัญกับมึงจริงๆอ่ะมันก็จะกลับมาหลอกหลอนมึงอยู่ดีแหละ แล้วผมคิดว่าเรื่องนี้อืมมันเหมือนกับปัญหาปมในวัยเด็กปมในวัยเด็กอ่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่มันรุนแรงกับมึงในชีวิตตอนเด็กอ่ะมึงไม่สามารถแก้มันด้วยการหาอะไรทำไปเรื่อยๆมันก็จะอืคงมอยู่เป็นนิสัยเป็นวิธีคิดของมึงอ่ะแล้วมึงก็ใช้ชีวิตแบบนี้แล้วมึงก็คิดว่ามึงคิดแบบนี้โอเคมึงมีปฏิกิริยามีอารมณ์แบบนี้มันโอเคแต่จริงๆแล้วมันไม่โอเคเว้ยมันอาจจะสร้างปัญหา1 2 3 4ให้กับชีวิตมึงได้ปมในวัยเด็กอ่ะมันคือสิ่งที่มันจะต้องแก้ด้วยการเผชิญหน้าอย่างเดียว แล้วแต่ละคนน่ะพ่อแม่พี่น้องที่รับฟังเนี่ยผมว่าก็มีปมในชีวิตที่ไม่เหมือนกันหลากหลายสเกลวันเนี้ยผมอยากเอาปมอันหนึ่งที่มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าอายนิดนึงที่ผมอยากจะมาแชร์แต่ก่อนที่ผมจะเล่าเรื่องของผมถามพี่บุ๋งกันพี่บุ๋งมีปมในวัยเด็กที่ไม่ใช่เรื่องที่พี่บุ๋งเคยเล่ามาแล้วไหมไอ้เรื่องที่ว่าโดนล้อในสมัยเรียนเนี่ยแต่ว่ามันเป็นปมที่มันสร้างนิสัยหรือว่าสร้างพฤติกรรมอะไรที่มันไม่ค่อยดีแล้วพี่บุ๋งต้องมานั่งแก้ทีหลังเป็นบาดแผล ที่ไม่ใช่ความผิดมึงมีไหมเอาตรงๆอ่ะมันไม่มีนะเพราะว่ากูอะเล่าไปหมดแล้วอืมกูพูดตามตรงว่ากูเล่าทุกอย่างที่กูรู้สึกว่ากูเจอมามันอาจจะไม่ได้เล่าละเอียดหรือว่าทุกแง่มุมแต่ว่าเรื่องราวที่เจอมาเล่าไปหมดอืมแล้วเรื่องที่พี่บวงเคยโดนล่วงละเมิดทางเพศอะเรื่องแบบนั้นอะมันเป็นปมพี่บวงไหมกูไอ้เชี่ยอันนี้มันละเอียดอ่อนแล้วก็พูดยากมากเพราะว่าผมใช้คำว่าไงดีวะด้วยความที่ผมไม่ได้รู้สึกว่าผมโดนล่วงละเมิดเว้ย มันก็เลยไม่ได้ส่งผลอะไรกับเราเท่าไหร่ อืแต่ว่ามสิ่งที่มันส่งผลคือมันทำให้เพศสภาพของผมใช้คำนี้แล้วกันมันไม่ใช่ชายแท้ คือหลายๆคนจะชอบบอกว่าผมเป็นชายแท้ แต่จริงๆที่ผมเคยบอกว่าผมแบบผมมีชอบผู้ชายนะ มันเป็นเรื่องที่ผมไม่ได้แบบจะสร้างเพอร์โซนาหรือจะเฟกหรือจะอะไร มันคือเรื่องจริง คือผมเคยเล่าไปแล้วว่าผมเคยโดนล่วงละเมิดทางเพศแต่ว่าผมไม่ชัวร์ผมจำไม่ได้ว่าผมเล่าไปละเอียดแค่ไหนถ้าจะให้เล่าละเอียดคือสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะแม่งคือตอนเด็กๆอ่ะผมไม่รู้เรื่องเพศเท่าไหร่เพราะว่าพ่อแม่ผมก็ไม่ได้สอนไม่ได้พูดถึงแต่ว่าไอ้ที่ตะกี้พี่บิ๊กบอกอ่ะที่ว่าพี่บิ๊กก็ฟังผมเล่าว่าเมื่อก่อนผมจะมีไม่ใช่ผมเด็พ่อผมเขาทำงานกับคนที่อยู่ในแบบบ้านหรูๆหรือว่ารีสอร์ทหรูๆแล้วเขาก็พาผมไปใช่ปะคือเมื่อก่อนเนี่ยพอพาผมไปเนี่ยไอ้พวกบ้านหรูๆพวกนั้นน่ะมันเป็นบ้านพักตากอากาศที่เจ้าของมันไม่อยู่หรอกมันจะใช้คำว่าจ้างคนมาดูแลซึ่งคนที่มาดูแลก็มีลูกแล้วลูกๆก็มีหลายคนแล้วมันมีอยู่วันหนึ่งเว้ยคือผมเห็นเด็กผู้ชาย2 คนน่ะแม่งเด้าตูดกันเป็นเดาเด็กแบบเดาเล่นเหมือนเด็กป .2 ป .3 เดาเล่นปกติหรือว่ายังไงเด้าเล่นปกติแต่ว่าถอดกางเกงแล้วจูแข็งอ่ะอ้าวชี้ที่ไม่เดาเล่นปกติแล้วไอ้เหี้ยถ้าถอนแต่เกงแล้วว่ามันไม่ได้สอดใส่ไงอ่าอ่าอ่านึกออกปะอืมมองย้อนกลับไปอ่ะผมจินตนาการว่า2 คนนั้นน่ะหรือเด็กกลุ่มนั้นน่ะพ่อแม่เขาก็ไม่ได้สอนเรื่องเพศอืมแต่ว่าเขาเห็นพ่อแม่มีเพศสัมพันธ์กันนึกออกปะอืมแล้วเด็กมันก็เรียนแบบผู้ใหญ่เด็กมันก็คงเด็กผู้ชายแม่งเล่นกันมันก็คงอารมณ์แบบว่าอ๋อไอ้ทำเพราะว่ามันเสียวเพราะมันรู้สึกดีเหรอก็เลยทำกูทำบ้างแต่เด็กมันไม่รู้ว่าการมีเพศสัมพันธ์คือมันต้องสอดใช่ใส่ใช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 ่ไหมมันแค่แบบเอาจูแบบไปถูตูดแม่งก็รู้สึกฟินอะไรอย่างน้ำเงี้ยเซลล์อืมเออ
แล้วมันมีอยู่อย่างหนึ่งที่กูจำได้ชัดเจนเลยก็คือ หยิบจูมาผัดกันดูดบอกว่าเนี่ยเคยดูดหรือเปล่าเฮ้ยดูดจูแล้วเสียวดีนะ อืม กูไม่รู้อย่างที่บอกกูไม่รู้กูก็ดูดก็ผัดกันดูดแม่งดูดของกูดูดของแม่งอะไร ก็ อย่าง เหมื เงี้ อย นกับเล่นสนุกของเด็กอ่ะมันไม่ได้มีเรื่องเพศมาเกี่ยวข้องเลยซึ่งถ้าสมมติว่ามองย้อนกลับไปอ่ะคือมันคือการโดนล่วงละเมิดทางเพศที่เราไม่รู้ตัวไง ใช่ นึกออกใช่ไหมเราเป็นเด็กเราแค่ทำเพราะว่าไอ้เหี้ยแม่งสนุกแม่งเสียว แต่ว่าพอมันเป็นอย่างนั้นอ่ะมันเป็นสิ่งที่มันฝังอยู่ในใจ แล้วมันทำให้เพศสภาพของกูเนี่ย อย่างที่บอกกูก็ชอบผู้ชายในส่วนหนึ่ง ซึ่งตรงเนี้ยมันเลยเป็นสิ่งหนึ่งที่มันมากระทบกับใจกูเวลาคนมาบอกว่า เพศสภาพเนี่ยมันเกิดจากมึงเกิดมาแล้วเป็นอย่างนี้เลย กูเลยบอกว่ามันไม่ใช่เว้ยเพราะว่ากูเป็นตัวอย่างที่ชัดเจน ว่ากูไม่ได้เกิดมาเป็นแบบนี้ แต่ว่าสภาพแวดล้อมหรือสิ่งที่กูเจอมันหล่อหลอมให้กูเป็นแบบนี้ ซึ่งตรงเนี้ยในมุมหนึ่งกูเลยไม่ได้มองว่ามันคือปมในวัยเด็กเท่าไหร่เพราะอย่างที่กูบอกกูมองในฐานะผู้ใหญ่กูมองว่ามันคือการล่วงละเมิด เวลากูพูดว่ากูโดนล่วงละเมิด แต่ว่ากูในตอนเด็กอ่ะกูไม่ได้รู้สึกว่ากูโดนล่วงละเมิด มันแค่สิ่งที่แม่งเด็กแม่งเล่นกัน แล้วมันหล่อหลอมขึ้นมาเป็นตัวเราแบบนี้ แล้วมันไม่ได้สร้างปมมันไม่ได้ทำให้พี่บวงตั้งคำถามกับตัวเองหรือว่าอะไรยังไงสุดท้ายแล้วพี่บวงก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นปม ผมรู้สึกว่าผมก็เป็นของผมแบบนี้ แล้วผมไม่แคร์คือผมว่าถ้าสมมติว่าผมเป็นคนแคร์หน้าตาว่าคนอื่นต้องมองผมดี ผมว่ามันคงเป็นปม แต่ผมดันเป็นคนที่แบบกูไม่แคร์คือถ้ากูจะมีแฟนเป็นผู้ชายกูจะเปิดตัวคนอื่นจะคิดว่ากูเป็นเกย์นู่นนั่นกูก็ไม่แคร์เรื่องมึงก็กูมีความสุขกูชอบแบบนี้มันก็เลยเป็นสิ่งที่ตรงนี้ผมพูดตรงๆว่าสำหรับผมพูดได้เลยว่ามันไม่ใช่ปมแล้วแต่ผมเข้าใจว่ามันมาเปลี่ยนการดำเนินชีวิตของผมจริงๆทุกวันนี้มันเอฟเฟกต์มึงมาวันนี้ไหมหรือว่าวันนี้มึงเคลียร์ชัดว่าความชอบมึงคืออะไรหรือว่ามันเป็นผสมหรือมันยังไงเคลียร์ชัดนะคือกูก็ชอบทั้งผู้หญิงกูก็ชอบทั้งผู้ชายก็คือไบเซ็กชวลเหรอใช่จะบอกว่าเป็นไบเซ็กชวลก็ได้เพียงแต่ว่ากูยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายหรือกูยังไม่เคยมีแฟนเป็นผู้ชายแค่นั้นเองมันแค่นั้นแต่ว่ามันก็มีผู้ชายที่กูแบบคนนี้แม่งหล่อนะกูโอเคถ้าสมมุติจะคบกันแต่ว่ามันมีอีกอย่างหนึ่งคือสุดท้ายชีวิตมันก็จะเจอกับประสบการณ์ใหม่ๆแล้วมันก็จะมาเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนที่กูลองมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักกับผู้หญิงเป็นไงก็คือกูเอาจูไปเสียบตูดก็กูว่ามันไม่ได้เอนจอยเท่าไหร่สำหรับกูคือจิ๋มก็สนุกดีจิ๋มสำหรับกูจิ๋มก็สนุกดีกูลองจูไปแย่ตูดแล้วมันไม่ได้สนุกอย่างที่จินตนาการกูก็เลยมองว่าสุดท้ายถึงแม้ว่ากูจะมีความรู้สึกว่าผู้ชายแม่งก็หล่อดีถ้าจะให้คบกันก็คงคบกันได้แต่ว่าในเชิงการมีเพศสัมพันธ์กูก็คงไม่โอเคหรือบอกว่ากูไม่ได้ชอบเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักพูดยากนะเรื่องนี้แต่ว่าขอบคุณพี่บวงที่แชร์นะเพราะว่าเรื่องที่ผมจะมาแชร์เนี่ยพี่บวงคือผมเคยเกริ่นเอาไว้ใน2ไลฟ์ที่แล้วว่าผมมีอาการทางจิตมาตั้งแต่เด็กๆแล้วผมซัฟเฟอร์กับอาการทางจิตเนี่ยมันนานมากแล้วที่มันแย่มันคืออะไรที่มันแย่ก็คือกูก็คิดว่ากูเป็นคนเดียวบนโลกใบนี้พี่บวงกูไม่เคยเห็นใครเป็นไอ้เหี้ยโลกแบบนี้เหมือนกูเลยกูอยู่บนความว่างเปล่าเพราะว่าพ่อแม่ไม่สามารถให้คำตอบได้แพทย์ตอนนั้นก็ยังให้คำตอบกูไม่ได้พี่บวงเขาไม่รู้ว่ากูเป็นอะไรเขานึกว่ากูเครียดหรือมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยกูอยู่กับสภาวะอาการทางจิตซึ่งไม่ใช่โรคจิตนะแยกก่อนนะผมไม่ไปถึงขั้นแบบว่าเป็นโรคจิตที่แก้ไม่ได้แต่มันเป็นอาการทางจิตที่มันจะเข้ามารบกวนมึงเนี่ยเป็นวูบแล้วแต่ช่วงเวลาชีวิตมึงพี่บวงพอทราบไหมไอ้เรื่องนี้จำได้ที่เคยเล่าให้ฟังผมอยากทราบว่าเท่าที่พี่บวงรู้ประมาณไหนเหมือนมันจะมีบางครั้งที่เหมือนมึงรู้สึกว่าจิตใจมึงมันหลุดออกจากตัวแล้วมันค่อยๆลอยขึ้นไปข้างบนคือมึงจะเห็นตัวสมมุติว่ามึงนอนอยู่บนเตียงแล้วอยู่ๆมันเหมือนตัวมึงออกไปจากร่างกายมึงใจมึงออกไปจากร่างกายมึงแล้วก็จะค่อยๆเห็นว่าจิตใจมึงมันค่อยๆลอยขึ้นไปเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ยอันนี้คือเท่าที่กูพอจำได้ที่มึงเล่าทีนี้ผมอยากใช้พื้นที่ตรงนี้ในการเล่าให้ฟังถึงอาการทางจิตนี้เผื่อผมจะไปคอนเนคกับใครได้สักคนหนึ่งเพราะว่าตั้งแต่ผมเกิดมาจนถึง36เนี่ยผมยังไม่เคยเจอใครเป็นเหมือนผมเลยแล้วผมเพิ่งจะมารู้ว่าแม่งคืออะไรก็คือยุคที่มี AI ที่กูนั่งคุยกับ AI แล้วมันให้คำตอบกูได้ว่า
โอ้ไอ้เหี้ยอาการแบบเนี้ยมันมีคนเป็นนะแต่มันเป็นจำนวนน้อยเท่านั้นเอง สิ่งที่ผมเป็นเนี่ยภาษาศัพท์แพทย์เนี่ยเขาเรียกว่าอาการ DPDR เป็นอาการทางจิตที่ไม่ใช่โรคจิต แต่ว่ามันเป็นลักษณะของความรู้สึกที่มึงรู้สึกว่ามึงแปลกแยกกับความเป็นจริง ชื่อแปลของมันคือ depersonalization slash derealization อันนี้เป็นสองอาการที่ใกล้ๆกัน แต่ไม่เหมือนกัน ก่อนที่ผมจะอธิบายในมุมของการแพทย์ผมเล่าสิ่งที่ผมเจอก่อน ผมพบเจอมาตั้งแต่สมัยประถมต้น เวลาที่ผมนั่งอยู่คนเดียวเนี่ย หรือผมอยู่ในพื้นที่แคบๆหรือผมหลับตานะ มันจะชอบมีเหมือนเป็นชุดความคิดเข้ามากระแทกแบบที่ควบคุมไม่ได้เลย ความคิดนั่นก็คือว่าผมจะจินตนาการพยายามจะซูมเอาตัวเองออกไปเรื่อยๆแล้วผมซูมเอาตัวเองออกไปไกลแบบว่าเหมือนกับนอกจักรวาลนะพี่บงจนผมไม่สามารถหาคำตอบให้ตัวเองได้ว่าจักรวาลเรามันมีขอบปะวะแล้วนอกขอบจักรวาลมันมีเหี้ยอะไรอยู่วะมันเป็นเหมือนชุดคำถามที่แม่งว่างเปล่าแล้วไม่มีคำตอบอะแล้วพอกูพยายามจินตนาการไปเรื่อยในมุมของเด็กนะกูคิดว่าแม่งไม่ make sense เว้ยที่มันจะไม่มีขอบการที่จักรวาลมันไม่มีขอบอะมันเป็นไปไม่ได้แล้วพอชุดความคิดนี้มันตกผลึกในหัวผมนะมันเกิดอาการหลอนรุนแรงมากว่าทั้งหมดเนี้ยไม่มีอะไรเป็นความจริงไม่มีอะไรมีอยู่จริงตัวตนกูเนี่ยแม่งไม่อยู่จริงแม่งเป็นสิ่งสมมุติโลกใบนี้ทั้งหมดแม่งเป็นสิ่งสมมุติแล้วความรู้สึกมันจะเหมือนกับตอนที่มึงกำลังจะกระโดดบันจี้จัมป์อะจังหวะที่มึงก้าวขาออกไปแล้วมันเกิดความหวิวอะพี่บวงนึกภาพออกไหมมันเหมือนตัวมันหล่นลงไปใช่แต่ว่ากูไม่ต้องกระโดดนะกูนั่งอยู่เฉยๆเนี่ยไอความรู้สึกหวิวที่มึงแบบแม่งเข้ามาแต่มันจะเข้ามาไม่นานพี่ผมมันจะเข้ามาแบบเต็มที่ก็3วินาทีหรือว่า5วินาทีถ้ายังเหนื่อยหรือว่าเป็นปัญหาสุดเนี่ยคือประมาณ30วิที่ผมเคยเป็นนานสุดแล้วทุกครั้งที่ผมเป็นเนี่ยมันจะเกิดอาการหลอนใช่ไหมผมก็จะตะโกนออกมาดังๆว่าผมจำได้เลยพ่อแม่ผมพี่น้องผมจะรู้ผมจะตะโกนคำว่าสมองเสื่อมเพราะว่ามันจะควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วผมจะต้องการเหมือนกับว่าเชื่อมต่อกับโลกความเป็นจริงเพราะว่าผมรับไม่ได้ว่าโลกนี้มันไม่มีอยู่จริงอาการที่ผมเป็นเนี่ยผมมารู้ทีหลังว่ามันคืออยู่ใน DPDR แต่ว่าไม่ใช่ตัว DP นะเพราะว่าตัว DP หรือ depersonalization เนี่ยมันคือการลอยออกมาจากตัวเองแต่ไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นตัวเองคือวิญญาณกับร่างมันแยกกันสิ่งที่ผมจะเป็นอันที่2คือ derealization คือความหลอนที่คิดว่าไม่มีอะไรมีอยู่จริงแล้วเราก็รับไม่ได้ผมเคยเป็นหนักสุดก็คือ30วิตอนนั้นผมอยู่ในโรงงานที่บ้านเก่าบ้านแรกแล้วไม่มีใครอยู่รอบตัวเลยแล้วพอไออาการนี่มันคิกขึ้นมาปุ๊บอะผมก็เหมือนกับว่าวิ่งด้วยความเร็วเพื่อที่จะออกไปหามนุษย์ให้ใครสักคนหนึ่งแบบว่ามองตากูแล้วบอกให้กูรู้ว่ากูยังมีตัวตนอยู่นะก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดพออาการปุ๊บก็จะตะโกนไอ้เชี่ยสมองเสื่อมมาป้าอะไรก็จะวิ่งหาคนพยายามช่วยได้แล้วตอนนั้นไม่มีใครอยู่บ้านเลยเว้ยไอ้เหี้ยกูก็วิ่งพลาดอยู่ในบ้านนั้นอะจนแบบว่าเหมือนขาไปชนกับขอบโต๊ะที่มันคมมากๆอะเป็นรอยเหมือนกับรอยตัดอะไรเงี้ยเป็นรอยบาดระหว่างที่อาการมันกำเริบอะเราก็ไม่รู้แต่พออาการมันสงบปุ๊บอะเราก็จะเจ็บเพราะไอ้เหี้ยเรากลับมาในโลกความเป็นจริงแล้วมันจะเริ่มเป็นปัญหามากขึ้นก็คือมันไม่ได้เป็นที่บ้านละกูเริ่มไปเป็นที่โรงเรียนจำได้ว่าตอนนั้นน่าจะประมาณป.3 เลยพี่บวงสอบอยู่นั่งสอบอยู่สมัยก็เราสอบเนี่ยในห้องเรียนเขาก็จะเอาโต๊ะมาแยกห่างๆกันถูกไหมนั่งสลับต่อแล้วระหว่างที่กูนั่งทำข้อสอบอยู่ดีอาการนี้แม่งดีดเข้ามาพอดีดเข้ามาปุ๊บกูก็ลุกไอ้เหี้ยกูก็โยนโต๊ะไอ้โต๊ะกูเข้าไปกระแทกไอ้เหี้ยคนที่นั่งอยู่หน้ากูแล้วกูก็ตะโกนว่าสมองเสื่อมเท่านั้นแหละอาจารย์ก็รีบมาพาตัวกูออกไปเลยนึกว่าไอ้ที่นี่เป็นบ้าแต่จริงๆคือกูจะบอกอาจารย์ว่าเดี๋ยวอาจารย์รอแป๊บนึงเดี๋ยวผมก็จะปกติเดี๋ยวผมจะทำข้อสอบต่อสุดท้ายกูไม่ได้ทำข้อสอบต่อเพราะว่าเขาสับสนว่ากูเป็นอะไรแล้วแต่กูก็เกือบซ้ำชั้นแต่กูไม่ได้ซ้ำชั้นได้สอบซ่อมอะไรก็ว่าไปอันนั้นไม่ใช่ประเด็นคือว่าไอ้โรคเนี้ยมันหลอกหลอนกูเรื่อยๆพี่บวงมันหลอกหลอนอยู่ตลอดเวลาแล้วมันทรมานที่กูเป็นบ่อยสุดคือช่วงเวลาของการอาบน้ำสระผมกูจะกลัวมากเลยแล้วมันจะเป็นปัญหากูตอนเด็กมากเลยเมื่อไหร่ที่กูเราต้องเตรียมสระผมแล้วเนี่ยพอกูหลับตาปุ๊บก็จะเหลือแค่กูกับความคิดกูละกูจะเป็นคนที่ไม่ชอบหลับตามากตอนเด็กกูสระผมแล้วกูต้องลืมตาค้างไว้พี่บวงเพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นถี่ขนาดที่ว่าหลับตาปุ๊บอะแม่งคลิกเลยเฮียแล้วสิ่งที่คนในบ้านกูต้องเจอก็คือสภาพกูแก้ผ้าวิ่งกระเจียวห้อยออกมา
เพราะว่ามันไม่สามารถแบบว่าไอ้เหี้ยมันมีสติมาเอาผ้าเช็ดตัวมาพันนะพอมันคลิกปุ๊บกูก็ต้องดีดออกมาจากห้องน้ำเลยพี่บัวก็คือสภาพกูวิ่งเปลือยออกมาเนี่ยจะบ่อยมากตอนเด็กพอโตขึ้นมาเรื่อยๆก็เริ่มหาวิธีการในการแฮนเดิลปัญหานี้ว่ากูจะทำยังไงให้มันไม่เกิดขึ้นหรือให้ช่วงเวลาทรมานมันสั้นลงเพราะมันเหนื่อยอย่างเงี้ยเราก็หาวิธีนับเลขตบหน้าตัวเองหรือว่าร้องเพลงอะไรเงี้ยกูจะหาเทคนิคไปเลยช่วงนี้อาจจะเทคนิคนี้เวิร์กพอใช้ไปบ่อยๆสมองแม่งฉลาดแม่งก็รู้ก็ใช้ไม่ได้กูก็ต้องเปลี่ยนเทคนิคไปเรื่อยๆจนกระทั่งกูได้มีโอกาสมาเนี่ยใช้ AI แล้วกูก็ใส่ข้อมูลเรื่องราวกูเข้าไปกูก็มาพบว่าไอ้เชี่ยมันมีจิตแพทย์ชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งชื่อว่าปีแอร์มารีเฟลิกซ์เจเน็ตเป็นจิตแพทย์ฝรั่งเศสในยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเขาเคยบันทึกเรื่องราวอันนี้เอาไว้ว่ามันมีคนที่เป็นอาการแบบนี้แล้วมันเกิดขึ้นจากอะไรสิ่งที่เขาอธิบายก็คือว่ามันเกิดจากตอนเด็กๆเนี่ยมีสภาวะความเครียดกดดันสูงมากจนมันไปทำให้ระบบประสาทมึงทำงานตอบสนองต่อความเครียดรุนแรงแบบแปลกเป็นเหมือนโล่กำบังว่ามึงไม่อยากจะอยู่บนโลกใบนี้แล้วสมองมันก็เหมือนก็ดีดมึงออกไปแต่กลายไปว่ามันเป็นอาการทางจิตที่มันเป็นเหมือนปมในช่วงวัยรุ่นของกูมันตามหลอกหลอนตลอดแล้วกูก็ไม่ค่อยอยากให้มันไปรบกวนผู้อื่นหรือให้คนรอบตัวรู้สึกว่ากูมีปัญหาทางจิตที่กูควบคุมตัวเองไม่ได้มึงจะทำร้ายกูคนรอบตัวระแวงเราตอนเด็กๆนะทีนี้เข้าประเด็นผมพยายามทำความเข้าใจว่าไอ้โลกเนี้ยมันเข้ามาในตัวผมเมื่อไหร่ไอ้ derealization เนี่ยแล้วตอนที่นั่งเสิร์ช AI ทำเข้าใจก็เลย track ไปถึงความทรงจำตอนวัยเด็กเป็นวัยอนุบาลได้ผมก็เคยโดนล่วงละเมิดทางเพศแต่ว่าไม่ได้โดนกับเด็กด้วยกันผมโดนกับผู้ใหญ่ผมเพิ่งจำได้แต่ว่าเหตุการณ์นั้นมันรุนแรงมากขนาดที่มึงเคยได้ยินไหมว่าถ้าเกิดว่าเรื่องบางเรื่องมึงโดนหนักมากๆมันอาจจะเป็นสมองมึงมันแบงค์ไปเลยเว้ยมันไม่มีความทรงจำตรงนั้นมันหายไปเลยมันพยายามเหมือนแบบว่ามันทำยังไงก็ได้ให้มึงไม่นึกถึงอ่ะพี่บุ๋งนึกภาพออกใช่ไหมแรงเกินนึกภาพออกพอ track ย้อนกลับไปก็จำได้ว่าตัวเองเคยมีประสบการณ์โดนล่วงละเมิดทางเพศจากผู้ใหญ่อันนี้ผมไม่รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่ผมฟังอยู่หรือเปล่านะแต่ว่าอยากจะบอกป้ามาว่าคือกูไม่เคยคุยเรื่องพวกนี้กับคนในบ้านกูเลยไม่ว่าจะพี่น้องหรือพ่อแม่ถ้าป้ามาฟังอยู่วันนี้หายแล้วนะถึงเอามาเล่าได้ไม่เป็นปัญหากับเราแล้วแต่อยากเล่าให้คนอื่นฟังเป็นอุทาหรณ์เมื่อก่อนเนี่ยกูเติบโตมาในโรงงานพ่อกูเป็นผู้จัดการคุมโรงงานทอผ้าแล้วมันก็จะมีหลากหลายแผนกพ่อกูกับแม่กูวุ่นกับการทำงานอยู่กับเพื่อนดูแลอะไรของเขาไปไม่เคยมีเวลาให้ลูกกูก็ต้องเล่นด้วยตัวของกูเองแล้วโรงงานกูมันใหญ่มากพี่บวงมันก็จะมีหลายโซนตัดฟิล์มล้างสีอะไรเงี้ยมันมีอยู่แผนกหนึ่งที่มันจะเป็นใช้คำว่าเป็นผู้ใหญ่ก็คือเป็นน้าแล้วว่ารุ่นน้องพ่อกูไม่กี่ปีเขาจะชอบหลอกล่อให้กูไปเล่นที่ออฟฟิศเขาประจำซึ่งมันจะอยู่ท้ายโรงงานเลยคนจะรู้จักกันน้อยมากแล้วห้องที่มันเป็นมันคือห้องล้างฟิล์มพี่วงเคยเห็นห้องล้างฟิล์มสมัยก่อนมันจะเป็นห้องมืดเพราะว่ามึงห้ามมีแสงสีแดงแบบนี้ใช่เป็นไฟแดงไฟม่วงเพื่อไม่ให้มันทำลายภาพฟิล์มไงแล้วกูจะไปเล่นห้องนี้บ่อยมากเพราะว่าพี่ในห้องเนี้ยมันจะทรีตกูดีมากแต่พอกูไปเล่นเนี่ยความทรงจำที่กูจำได้คือรอบห้องเนี่ยจะเป็นภาพโป๊เปลือยผู้หญิงหมดเลยทั้งห้องซึ่งมันหาดูยากมากเมื่อก่อนมึงเห็นภาพโป๊นึงก็ถือว่าหาดูยากไม่เคยเห็นมาก่อนแต่มึงเข้าไปห้องฟิล์มเนี่ยจะเป็นภาพผู้หญิงเปลือยเห็นนมเห็นจิ๋มเห็นหมอยหมดเลยแม่งจะแปะรอบห้องแม่งเลยแต่ว่าสำหรับกูมันไม่ใช่เรื่องทางเพศเว้ยก็อย่างที่พี่วงเป็นที่เราอยู่แบบวัยอนุบาลมันเด็กๆมันไม่รู้เรื่องกูไปเล่นที่ห้องนี้บ่อยมากพี่บงเขาก็จะพูดจาดีเอาขนมมาให้กินอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งมันมีวันหนึ่งที่กูไปเล่นแล้วนั่นคือวันที่ความทรงจำกูมันแบลงค์ไปกูไม่สามารถแทร็กกลับไปได้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่สิ่งที่กูจำได้ก็คือว่ากูลงจากบ้านแล้วก็เดินไปหลังโรงงานแล้วก็เข้าไปในไอ้เหี้ยห้องเย็นห้องฟิล์มเนี่ยที่มีภาพโป๊เปลือยเยอะแล้วก็มีผู้ใหญ่2 คนผู้ชายเนี่ยมาอยู่รอบๆตัวกูเล่นอะไรของกูไปเรื่อยแล้วภาพตัดกูมารู้อีกทีหนึ่งคือกูนอนอยู่บนเตียงที่ห้องแล้วแม่กูอยู่ข้างๆสภาพกูคือเลือดกำเดากูไหล2 ข้างเลยแล้วในกระเป๋าเสื้อกูมีผ้าโป๊เปลือยสอดอยู่ในกระเป๋ากูไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเลยแต่หลังจากนั้นไม่กี่วันก็มารู้ว่า
พี่2คนนั้นที่เล่นกับกูอะโดนที่บริษัทไล่ออก อืม กูไม่สามารถแทร็กกลับไปได้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น พ่อแม่กูไม่เคยพูดอะไรเลย อืม แล้วกูไม่รู้ว่ามันไปไกลแค่ไหน หรือมันอาจจะไม่ได้มีอะไรมากก็ได้ อืม แต่ไอ้เหี้ยเหตุการณ์นั้นแหละ ตั้งแต่วันนั้นอาการทางจิต DR มาถึงเข้ามา แล้วกูก็เริ่มซัฟเฟอร์แม่งมา ตั้งแต่ประถมต้นมปลายก็ยังเป็นมหาลัยกูก็ยังเป็นพี่บุ๋งเลยรู้ แต่ว่าผมเป็นน้อยลงเรื่อยๆแล้วจนกระทั่งผมได้เริ่มออกเดินทางไปหลากหลายประเทศเนี่ยอาการนี้มันก็แทบจะหายเป็นปิดทิ้งไปแล้วแต่ทุกครั้งที่มันแบบว่าอยู่ในช่วงดาวของชีวิตอ่ะมันก็ยังมีล่าสุดก็คือตอนที่ผมย้ายมาไต้หวันใหม่ๆแล้วผมกำลังเผชิญหน้ากับมรสุมชีวิตกับซึมเศร้าอะไรเงี้ยอันนั้นเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมยังมีอาการนี้อยู่ก็ผมนอนอยู่บนเตียงเราไม่ได้เป็นมานานมากหลายปี แล้วอยู่ดีๆก็กวนดีดขึ้นมา แล้วก็เหมือนกับทุกๆอย่างความทรงจำมันก็ค่อยๆกลับมาไอ้เชี่ยไอ้โลกนี้แม่งก็ยังไม่ได้หายจากเราขาดอ่ะแม้เราจะรู้สึกว่าสภาพจิตใจเราดีแล้วชีวิตเราโอเคแล้วความคิดเรามันนิ่งแล้วเราสะท้อนทุกอย่างแล้ว เราสามารถนั่งแล้วก็เผชิญหน้ากับสิ่งที่เราเคยโดนมาได้อย่างเต็มที่เรากล้าพูดมันได้อย่างเต็มปากเพราะว่ามันไม่ใช่ความผิดเราแล้วเราก็ไม่อายแต่ปมที่มันทิ้งไว้อะมันไม่ได้เป็นปมคือผมเข้าใจว่าไอ้คำว่าปมในวัยเด็กเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบหลายๆคนหลายๆกรณีมันอาจจะไปสร้างนิสัยแปลกๆเช่นมึงเป็นคนที่อาจจะไม่มีความมั่นใจในตัวเองมึงไม่ไว้ใจคนรอบข้างมึงประหม่ามึงมองโลกในแง่ร้ายอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือปมที่สร้างเป็นอุปนิสัยแต่ของกูมันเป็นปมที่มันสร้างเป็นเหมือนอาการทางจิตแต่ว่าในเรื่องของนิสัยกูโอเคกูปกติดีนึกภาพออกไหมแล้วก็ผมก็ไม่ได้รู้สึกซัฟเฟอร์กับอาการนี้มากแล้วแต่ก็เข้าใจว่าบนโลกใบนี้มันยังมีคนที่เป็น DPDR อยู่พอสมควรแล้วถ้าเกิดว่าคุณเป็นลักษณะแบบเดียวกันเนี่ยมันมีวิธีการรับมือที่เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาใช้ว่าแบบ here and now อะไรประมาณนี้กูไปอ่านดูก็คือการเหมือนคล้ายๆฝึกสมาธิเล็กๆน้อยๆให้เรารู้ว่าตอนนี้เรายังอยู่กับความเป็นจริงซึ่งมันก็ไม่ได้บอกละเอียดเพราะว่ามันไม่ได้มีคนเป็นเยอะทุกคนที่เป็นผมก็เชื่อว่ามันก็พยายามจะหาวิธีการเอาตัวรอดกับไอ้ช่วงเวลาที่เหมือนโดนโยนลงมาจากสะพานไอ้เหี้ยมันก็หลอนอยู่พอสมควรแล้วสุดท้ายแล้วผมก็อยากจะมาชวนทุกคนทบทวนกับปมในวัยเด็กสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นกับเราไม่ว่าจะเป็นความผิดเราหรือไม่ใช่และสุดท้ายมันทำให้เราลิมิตตัวเองหรือว่าไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่เนี่ยผมก็อยากจะบอกว่าไอ้เรื่องพวกนี้ถ้าชีวิตคุณแข็งแกร่งแล้วชีวิตคุณดีแล้วคุณหาเวลากลับไปเผชิญหน้ากับเรื่องพวกนี้แล้วก็ทำความเข้าใจเพื่อที่คุณจะได้แก้หรือปลดล็อกนิสัยอะไรบางอย่างที่มันไม่ดีมันเห็นเยอะว่าอย่างมึงเคยมีเพื่อนบางคนไหมที่แบบว่าแม่งโทษตัวเองเก่งมากๆเลยจริงๆแล้วมันเป็นคนมีศักยภาพนะเว้ยแต่ว่าแนวคิดบางทีมันเหมือนกับมันเป็นคนโทษตัวเองเก่งมันไม่กล้าอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วถ้ามันไม่มีปมเนี่ยชีวิตอาจจะไปไกลก็ได้ไงอะไรเงี้ยหรือว่าโตมาแล้วยังมีความกลัวที่จะถูกทิ้งยังต้องพยายามพรูฟตัวเองให้เป็นที่รักอยู่เสมอเพื่อนผมหลายๆคนเนี่ยอายุ30กว่าแล้วเนี่ยเวลามีความรักยังใช้ลักษณะเลิฟบอมบิ้งอยู่มีความรักต้องใส่สุดต้องแบบว่าโอ้โหจัดหนักจากที่ผมสังเกตมานะปัญหาความสัมพันธ์ของคนหลายๆคนในวัยบวกลบของผมเนี่ยหรือว่าปัญหาคาแรคเตอร์ของคุณน่ะมันมาจากรากฐานของปมในวัยเด็กที่ไม่ได้แก้ทั้งนั้นเว้ยบางคนมันดูเหมือนจะเป็นคนที่อัธยาศัยดียิ้มแย้มแจ่มใสแต่พอมาเป็นเรื่องความสัมพันธ์นะแม่งพังตลอดเพราะว่าปมในวัยเด็กมึงไม่ได้กลับไปแก้เว้ยแล้วมันก็จะรบกวนปัญหาอย่างนั้นนะไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ความรักกับคนในครอบครัวอะไรเงี้ยมันมีหลากหลายรูปแบบว่าปมในวัยเด็กมันจะเจริญงอกงามไปเป็นอะไรบ้างอย่างเมื่อกี้ผมพูดมา2ตัวอย่างใช่ไหมโทษตัวเองเก่งกลัวไม่เป็นที่รักกลัวการทอดทิ้งก็เลยต้องทำให้คนอื่นแบบโอเวอร์โอวังมันไม่ได้เป็นอะไรที่จริงใจนึกภาพออกไหมพยายามจะใส่เต็มที่แล้วก็กลัวเกิดความอินซิเคียวในจิตใจมากๆหรือเป็นคนไม่กล้าปฏิเสธคนอื่นใช้ชีวิตแบบยอมคนอื่นไปเรื่อยๆก็อาจจะเป็นปมในวัยเด็กได้ปัญหาการควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้มีลักษณะนิสัยชอบระเบิดอารมณ์โกรธง่ายนะหรืออีกเคสคนที่รู้สึกว่างเปล่าทั้งที่ชีวิตมึงก็โอเคอยู่แล้วก็เป็นอาการที่ผมเห็นบ่อยๆในชีวิตของคนที่ไม่ได้กลับไปจัดการกับปมในวัยเด็กแล้วผมเชื่ออย่างแรงกล้าว่าไม่ว่าแม่งจะหนักแค่ไหนทุกคนมันสามารถรักษาได้เว้ยเพียงแต่ว่ามันยากง่ายไม่เท่ากันแต่ถ้าเกิดว่ามึงจะรักษามึงจะแบบว่าให้เวลากับมันสามารถช่วยได้เยอะแล้วมันก็ทำให้ชีวิตมึงนิ่งขึ้นอยู่พอสมควรก็ในมุมของนักจิตวิทยาเนี่ยเขาก็เสนอหรือว่าพูดเรื่องนี้อยู่ค่อนข้างบ่อยหลายคนอาจจะเคยเห็นแล้วก็คือคำว่า inner child พี่บุ๋มเคยได้ยินไหมไม่เคยได้ยินฮะ inner child ไงเด็กที่อยู่ข้างในตัวเรา
การแก้ปัญหาปมในวัยเด็กมันก็เหมือนกับการที่มึงให้เวลากับตัวเองเข้าไปเข้าใจหรือทำความเข้าใจหรือกลับไปกอดเด็กตัวเล็กๆที่มันเคยโดนทำร้ายแต่ยังไม่ได้รับคำอธิบายอะอะไรประมาณนั้นน่ะให้แบบมึงเข้าไปมีหน้าที่เป็นเหมือนผู้พิทักษ์เป็นเหมือนเพื่อนที่ให้ความอบอุ่นตัวเองในวัยเด็กที่แบบว่าเราเผชิญเรื่องที่มันหนักมากๆแล้วเราก็ไม่รู้จะแก้ไปยังไงมันมีแค่เราในตอนโตนี่แหละที่จะเป็นคนที่กลับไปรักษาได้ผมก็อยากจะย้ำเตือนให้กับหลายคนที่มีเรื่องแบบนี้แล้วปล่อยผ่านเดินหนีอะไรเงี้ยมันมีทางออกที่ดีกว่านั้นเพื่อนขอแค่แบบว่ามึงอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ดีมีคนให้กำลังใจที่ดีแล้วมึงก็ค่อยๆแก้ปัญหาไปนะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นแนวคิดที่ช่วยได้เยอะเลยก็คือคนที่มีปัญหาเรื่องปมในวัยเด็กเนี่ยอย่าไปคิดว่ามันเป็นแค่เราคนเดียวคือมึงต้องพยายามมองกว้างๆว่ามันมีคนที่โดนหนักกว่าเราแล้วมันก็ยังสามารถรอดได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันมีคนรอดได้มึงก็ต้องรอดได้มึงก็ต้องแก้ปัญหานี้ได้มันไม่ใช่ปัญหาที่หนักหน่วงเกินไปแม้การเยียวยาปมในวัยเด็กมันจะไม่ใช่เส้นตรงนะคือบางทีมึงคิดว่ามึงแก้ได้ละแต่ว่าไปมาใช้ชีวิตแม่งก็กลับมาคิกมึงอีกรอบนึงกลับมาหลอนมึงอีกรอบนึงคือผมต้องบอกว่ามันเป็นโปรเซสของการแบบ switch on off อะบางทีมึงก็ดีบางทีมึงก็โดนมันรบกวนแต่ว่าในระยะยาวแล้วอะมันก็จะค่อยๆห่างหายไปเหมือนที่ผมประสบมามันช่วยได้มันมีโอกาสนะเอาจริงๆคืออย่างที่บอกอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่เคยเล่าไปแล้ว แต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่ากูก็จะจัดการกับมันได้แบบ100%นะเพราะว่าอย่างปัญหาใหญ่ๆในชีวิตกูมันก็คือเรื่องของความเชื่อใจการไว้ใจคนนั่นแหละ ที่ว่ามันก็ยังเป็นปัญหามาถึงปัจจุบันแล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่อยากแก้หรือว่าไม่ได้พยายามจะแก้นะ คือก็พยายามแล้วก็อยากเพราะรู้สึกว่ามันเป็นปัญหากับการที่เราจะมีความรักหรือว่าจะสร้างครอบครัว ตรงนี้มันก็ต้องเรียกว่าจัดการให้ได้ ซึ่งมันก็ยังไม่รู้ว่าจะจัดการได้เมื่อไหร่ หรือว่าจะสามารถทำได้หรือเปล่าแต่ว่าอย่างน้อยๆกูรู้สึกว่าการที่เรามี self aware การที่เรารู้ตัวว่าโอเค เรามีปัญหานี้แล้วก็เราพยายามที่จะแก้ไขอ่ะคืออย่างน้อยๆกูก็รู้สึกว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้นแหละ ที่ว่าเราดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลย ดีกว่าเราแบบนิ่งเฉยว่ามันเป็นอย่างนี้แหละแล้วก็ปล่อยมันช่างมันไม่ได้พยายามที่จะดีลอะไรก็ต้องดูกันต่อไปแล้วพี่บวงนอกจากคำว่าปมในวัยเด็กเนี่ยพี่บวงเคยได้ยินคำว่าปมในวัยผู้ใหญ่ไหมมันจะเป็นแนวไอ้นี่ป่ะล่ะพวกแบบว่าวิกฤตวัยกลางคนอะไรแบบนี้ midlife crisis มันจะเป็นแบบนั้นไหมผมว่ามันอาจจะคนละเรื่องเลยนะในมุมผมนะคือถ้าเกิดว่าจะเปรียบเทียบเหมือนกันก็คือว่ามึงก็ใช้ชีวิตมึงปกติอะแต่ว่าตอนเด็กมึงก็อาจจะโดนอะไรบางอย่างที่มันทำร้ายมึงจนมันติดเป็นบาดแผลแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าตอนโตมึงจะไม่สามารถมีบาดแผลทางใจได้ที่มันอาจจะไม่ได้เป็นความผิดมึงแล้วมันเกิดขึ้นกับมึงแล้วมันก็เป็นปมในวัยผู้ใหญ่ไงนึกภาพออกไหมคือผมว่ามันมีความใกล้เคียงและมันมีความแตกต่างตรงที่ว่าบาดแผลมันคล้ายๆกันแต่ว่าตอนเด็กเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่มึงไม่มีความคิดเยอะแล้วมึงพึ่งพาคนอื่นซะส่วนใหญ่พอมึงโดนทำร้ายปุ๊บเนี่ยมึงโดนโลกข้างนอกทำร้ายนะแล้วมึงก็พึ่งพาคนอื่นอยู่แต่ว่าปัญหามันมาเกิดกับตัวมึงคือมันกลายเป็นว่ามึงเป็นคนที่มึงระแวงตัวเองมึงรู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาแต่ผู้ใหญ่เนี่ยมันเป็นเฟสชีวิตที่มึงไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นแล้วมึงพึ่งพาตัวเองทีนี้พอมึงโดนทำร้ายเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามึงระแวงตัวเองแต่มึงระแวงโลกภายนอกมากกว่านึกภาพออกไหมมันมีความเหมือนกันในเรื่องของ damage ที่ทำแต่ว่าเอฟเฟกต์ที่มันเกิดขึ้นมันแตกต่างกันเพราะว่าความพึ่งพาชีวิตมันแตกต่างกันแล้วในมุมของผู้ใหญ่เนี่ยผมก็พอเคยเห็นมาบ้างนะพี่บวงมึงไม่สังเกตนะว่าเรื่องบางเรื่องนะถ้ามันไปเกิดกับเด็กนะเด็กชิวๆแต่ถ้าเกิดผู้ใหญ่นะไอ้เหี้ยนั้นแตกสลายเลยหลายๆเรื่องหลายๆปัญหาผู้ใหญ่สามารถรับได้ชิวๆแต่ถ้าไปเกิดกับเด็กแม่งแตกสลายเลยสภาวะหรือการพึ่งพาคนอื่นของตัวเองในชีวิตมึงในช่วงเวลาที่แตกต่างกันเนี่ยมันก็มีความไม่เหมือนกันเรียกงี้ดีกว่าเวลามันเอฟเฟกต์ตัวมึงแล้วปมในวัยผู้ใหญ่ที่ผมพอจะเรสขึ้นมาได้จากคนรอบตัวแล้วกันนะผมไม่รู้ว่าคนอื่นเจอมายังไงแต่ว่าอันนึงที่เห็นได้เยอะเลยคือผิดหวังจากความรักความสัมพันธ์หรือโดนหักหลังแรงๆ1 ครั้งในชีวิตถ้ามันเป็นอะไรที่แบบมึงทุ่มไปหมดมันก็อาจจะสร้างแผลในใจแม้มึงจะเป็นคนที่เติบโตแล้วแม้มึงจะดูแลตัวเองได้แล้วเนี่ย
มันก็จะสร้างเป็นรูปแบบนิสัยที่แตกต่างกันออกไปได้ อันนี้ก็อันหนึ่งที่ผมเจอ อีกอันหนึงก็คือล้มเหลวหนักในชีวิต แล้วก็โดนดูถูก ล้มเหลวไม่ใช่แค่แบบผิดพลาดแบบว่ามึงทำโปรเจกต์นี้แล้วเฟลนะ แต่มันเป็นความล้มเหลวที่มึงบอกตัวเองว่ากูไม่มีศักยภาพเลย คือตอนแรกนึกว่าตัวเองทำได้ คุณค่าของเรา มันอยู่ที่ศักยภาพของเรา แล้ววันหนึ่งเรารู้ว่าไอ้เหี้ยเราไม่ได้มีศักยภาพแบบนั้น คุณค่ามันหายไปไอ้เรื่องแบบนี้ก็สร้างเป็นปมในผู้ใหญ่ได้เยอะอยู่พอสมควรนะ อีกอันหนึ่งก็คือการโดนแรงกดดันหรือความรับผิดชอบที่มันมากเกินรับไหว ก็อาจจะสร้างเป็นปมได้ อีกอันหนึ่งแน่นอนเหตุการณ์สะเทือนใจสูญเสีย ใครหลาย ๆ คนในชีวิตก็เป็นปมให้กับผู้ใหญ่ได้นะ อาการของผู้ใหญ่ก็จะมีความใกล้เคียงกับเด็กก็คือกลัวความล้มเหลวมากผิดปกติ จนไม่สามารถขยับตัวอะไรได้เลยทั้งที่ตัวเองมีศักยภาพพอ อืม ไม่สามารถรับคำวิจารณ์ได้ ไม่ไว้ใจผู้คน ตัดขาดตัดหนีตัวเองออกจากสังคมและความสัมพันธ์ แล้วอันสุดท้ายที่หลายๆคนไม่ได้สังเกต ชีวิตของมึงที่มันไม่สมบูรณ์อยู่แล้วอะซึ่งมันเป็นเรื่องปกติ แต่คนที่มีปมในวัยผู้ใหญ่เนี่ย บางครั้งมึงเห็นข้อเสียและเห็นแผลตัวเองอะใหญ่อยู่ตลอดเวลา แล้วการที่มึงไม่เป็นคนไม่สมบูรณ์มึงมันกลายเป็นจุดอ่อนของมึงที่มึงไม่อยากให้ใครมาแตะเลยอะไรประมาณนี้ อันนี้คือเป็นอาการที่ผมพอจะเห็นได้บ้างนะพี่บงจะหน้าเหมือนจะพูดว่าอมเลย ไม่คือก็มันก็มีตรงบ้างอะ มีตรงบ้างเหรอ อันนี้คือผมพูดโดยรวมที่ผมเห็นนะ แล้วบอททอมไลน์ของความแตกต่างเนี่ย แน่นอนว่าปมในวัยผู้ใหญ่มันมีทั้งที่เกิดขึ้นตอนที่มึงเป็นผู้ใหญ่ และมีทั้งที่มันเป็นปมในวัยเด็กที่มันลากยาวมาแล้วมึงไม่ได้แก้ ซึ่งการจะแก้ปมในวัยเด็กมันไม่มีทางอื่นนอกจากมึงจะย้อนกลับไปเข้าใจตัวเอง แต่ปมในวัยผู้ใหญ่อะมันแก้แบบนั้นไม่ได้ ปมในวัยผู้ใหญ่มันเป็นการจัดการกับปัจจุบัน และมีซัพพอร์ตที่ดี only ในมุมกูอันนี้คือภาพรวมที่ผมจะพยายามสรุปเรื่องของปมในชีวิตพี่บวง มันก็เป็นสิ่งที่ผมก็เจอ มันก็ตรงกับข้อเท็จจริงอะนะที่อย่างน้อยๆเราเจอ แล้วผมเดาว่าคนอื่นๆมันก็คงเจอคล้ายๆเราแหละ คือมนุษย์มันก็มีพฤติกรรมคล้ายๆกันถึงแม้จะไม่เหมือนกันเป๊ะที่ผมพูดเรื่องนี้เนี่ย อีกส่วนหนึ่งก็คือผมเพิ่งเห็นข่าวอีกข่าวหนึ่งจากญี่ปุ่นพี่บวงเห็นไหมเหมือนเดิมเรื่องโอตะแทงไอดอลอันเนี้ยผมให้ดูคร่าวๆเนี่ยเรื่องเดิมๆพี่บวงที่เราเคยคุยกันไปแล้วว่าผู้ชายที่ญี่ปุ่นวัย57 ปีทำงานวิศวกรรมบริษัทดีเก็บเงินอู้ฟู่พอตัวเองเกษียณมาติดเด็กไอดอลแล้วก็เปจนหมดตัวสุดท้ายก็ไปแทงเด็กเขาตายคือมันก็โดนด่าแบบเดิมๆโดนด่าแบบซ้ำๆเรื่องเดิมๆมึงแม่งเฮียอ่อนต่อโลกแค่นี้มึงคิดไม่ได้แต่สำหรับผมเนี่ยผมมองไปที่ไอ้เฮียคุณลุงวัย57นี่นะผมเห็นปมในชีวิตเต็มไปหมดเลยที่มึงอายุ57แล้วมึงก็ยังไม่แก้มึงก็ยังใช้ชีวิตไปเรื่อยๆทำงานหาเงินไปเลยเพราะมึงไม่ได้คิดว่ามันเป็นปัญหาแล้วมันไม่ได้มีแค่ปมในวัยเด็กแล้วก็ดูทรงแล้วมันเป็นทั้งปมในวัยเด็กและปมในวัยปัจจุบันแม่งปนกันมั่วไปหมดแล้วสุดท้ายมึงก็ต้องมาตายกับเรื่องเหี้ยอะไรเขาเกษียณได้เงินสวัสดิการบำนาญเกษียณจบเนี่ย30 ล้านเยนหมดไปกับเหี้ยไอดอลไม่กี่เดือนแล้วพอไอดอลมันบอกว่าเอาเงินหมดแล้วเหรอก็ไปทำงานซะสิไอ้เหี้ยลุงนี่หน้ามืดเอามีดไปเสียบไอ้สัตว์เนี่ยคือพอมึงเป็นคนที่มีปัญหากับการเข้าสังคมมากๆแล้วมึงไม่รู้จะแฮนเดิลกับมันยังไงมึงก็ปล่อยให้มันเป็นแผลแบบนั้นนะสุดท้ายมันก็มาเสียเหี้ยอะไรกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องแบบเนี้ยมึงนึกภาพออกไหมพี่บงคือโหนี่อีกมุมหนึ่งของไอ้ข่าวแทงไอดอลเนี่ยตัวน้องไอดอลเองก็อาจจะมีปมในวัยเด็กที่ทำให้เขาต้องมีพฤติกรรมมาทำแบบนี้ก็ต้องไปหลอกเงินคนใช่ต้องแบบว่าให้คนมาเปย์ใช่มันสามารถแทร็กย้อนกลับไปได้เยอะเลยคนหลายๆคนที่มาถามผมว่าเชื่อผมก็หน้าตาดีนะการงานก็ดีทำไมความรักแม่งแบบไม่เคยสมหวังเลยวะเท่าที่กูนั่งคุยเยอะส่วนใหญ่แทร็กกลับไปปัญหาความสัมพันธ์กับพ่อแม่เยอะมากที่เป็นรากไม่ใช่ทุกกรณีนะแต่เยอะจริงๆที่เขาก็ไม่ได้เคลียร์ให้มันจบชัดเจนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขาตะกี้มันมีคอมเมนต์หนึ่งที่ผมว่ามันก็จริงก็คือบางทีสิ่งที่เราเจอในวัยเด็กหรือวัยผู้ใหญ่มันจะใช้คำว่าปมมันก็จะไม่ถูกต้องแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่มันมาทำให้มันมาหล่อหลอมเรามาทำให้วิถีความคิดหรือว่าแนวทางในการใช้ชีวิตเรามันเปลี่ยนไป
มันไม่เชิงเป็นปมเพราะอย่างที่ผมบอกแหละไอ้สิ่งที่ผมเจอตอนเด็กๆมันไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกว่าผมมีปัญหาในการใช้ชีวิตนะเพียงแต่ว่ามันมาหล่อหลอมมันมาเหมือนมาทำให้ความรู้สึกนึกคิดผมมันเปลี่ยนไปแค่นั้นเองหรือว่าอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ผมว่ามันชัดเจนเลยก็คือ ตอนที่ผมเสียน้องชายเนี่ย คือผมรู้สึกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่มันรุนแรงมันกระทบกับผมแล้วมันเปลี่ยนให้ความคิดส่วนหนึ่งของผมอ่ะมันไม่ใช่เดิม มันไม่ใช่อย่างเดิม แต่ว่ามันไม่ได้สร้างปัญหาให้กับการใช้ชีวิต นึกออกไหมมั เข้าน ใจ มันเป็นแค่การทำให้แนวคิดหรือว่ามุมมองบางอย่างเราเปลี่ยนไป อะไรแบบนี้มากกว่า ใช่ก็ต้องย้ำว่ามันไม่ใช่ว่าพอคุณเจอเหตุการณ์ร้ายๆในชีวิตแล้วมันจะเกิดเป็นปมทุกคนนะหลายๆคนมันมี อืม วิธีการวางใจของตัวเองกับสังคมกับคนรอบข้างไม่เหมือนกันในเหตุการณ์เดียวกันเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะเกิดเป็นปมก็อาจจะเป็นแค่ช่วงเวลาเศร้านะแต่ว่าบางคนเนี่ยกับคนบางคนกับเรื่องบางเรื่องมันอาจจะหนักหนากว่านั้นก็ดูเป็นกรณีไป Physical self-awareness is the first step in releasing the tyranny of the past การตระหนักรู้ถึงร่างกายของตัวเองคือก้าวแรกในการปลดปล่อยตัวเองจากเรื่องอดีตครับ รักพี่ๆผมเอาเรื่องปมในวัยเด็กมาแชร์เพราะผมอยากให้ทุกคนรู้สึกว่าคนจำนวนมากมันก็มี แล้วต่างคนก็ต่างแฮนเดิลเรื่องของตัวเองกันเยอะ คุณไม่จำเป็นจะต้องวอรี่กับเรื่องของตัวเอง อยากให้ตัวเองมีความกล้าหาญในการทบทวน แล้วมีความกล้าหาญในการเอามาแชร์กับคนที่เราไว้ใจได้ มันช่วยเยอะกว่าการที่มึงจะเก็บเอาไว้ในคนเดียว มันเป็นเรื่องที่คุยยากผมเข้าใจ แต่ว่าการที่คุณคุยได้ มันหมายความว่า เหมือนกับว่าคุณรอดมาแล้วแบบ 85%นะพี่บวกนึกภาพออกไหมมันช่วยได้เยอะแล้วเว้ยในการแชร์มันออกมาขอบคุณทุกคนมาก แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนรักษาปมในวัยเด็ก และไม่ไปสร้างปมให้กับใครคนอื่นอีกในชีวิตนะฮะ